สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เรามาทำเมนูกระยาศาสตร์ธัญพืชกันค่ะเพื่อนๆสำหรับรายละเอียดของสูตรและขั้นตอนในการทำได้ใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวัตถุดิบตัวแรกนะคะมาดามเลือกใช้เป็นแบะแซตราปลาแฟนซีคาร์บค่ะแปรรูปมาจากแป้งมันสำปะหลังให้ความหวาน 70% ของน้ำตาลทรายมีความหนืดคงที่ไม่คืนตัวใช้เป็นส่วนผสมเพื่อเคลือบให้อาหารเงางามเช่นกรอบเค็มหรือคลองแคลงก็ได้เช่นกันค่ะตัวต่อไปก็คือเกลือป่นนะคะอันนี้คือแครนเบอร์รี่อบแห้งค่ะและถั่วลิสงที่แกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เม็ดอัลมอนด์ค่ะบางทีการใช้เป็นข้าวตอกเนี่ยนะคะบางครั้งก็หาซื้อยากเนาะในคลิปนี้มาดามเลือกใช้เป็นเม็ดข้าวโอ๊ตนะคะเป็นแบบเต็มเม็ดค่ะแล้วก็ใช้กะทินะคะมาดามใช้เป็นกะทิกล่องและนี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่ใช้ในคลิปนี้ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำค่ะขั้นแรกนะคะเราจะต้องนำตัวธัญพืชนะคะในคลิปนี้ได้แก่อัลมอนด์นะคะแล้วก็ถั่วลิสงมาคั่วไฟอ่อนประมาณ5นาทีค่ะคั่วให้เขามีกลิ่นหอมโชยมาแล้วก็สุกนิดๆนะคะต่อไปนะคะเราจะไปชั่งตวงส่วนผสมลงกระทะเลยนะคะตัวแรกนะคะเราจะใส่ส่วนของแบะแซลงไปเลยเดี๋ยวมาดามก็จะตัดในถุงนี้เลยนะคะง่ายดีตัดให้ดูเลยค่ะว่าใช้แบะแซตัวไหนนะบีบให้ดูเลยค่ะเพื่อนๆนี่คือแบะแซตราปลาแฟนซีคาร์บนะคะเขาจะใสมากๆเลยค่ะเราก็ชั่งไปเลยตามน้ำหนักที่ระบุไว้ในสูตรนะคะและต่อด้วยกะทิกล่องที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะคนให้เขาเข้ากันนิดหน่อยจริงๆแล้วอ่ะถ้าหลังจากที่มาดามทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่มาดามคิดว่าทำได้ก็คือของเหลวทั้งหมดใส่รวมกันแล้วเปิดเตาเลยค่ะมาดามก็ได้ทดลองทำตัวกระยาศาสตร์ในคลิปนี้แล้วเนี่ยนะคะมาดามก็ยังคิดว่ามันน่าจะประยุกต์สูตรต่อไปได้อีกหน่อยนึงถ้ายังไงเนี่ยมาดามจะใส่สูตรที่มาดามคิดเพิ่มเติมเนี่ยเพิ่มให้อีกเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะนำไปทำรับประทานกันนะคะไปต่อกันค่ะเพื่อนๆเราก็จะคนส่วนผสมอันนี้นะคะอย่างสม่ำเสมอค่ะให้เขาละลายแล้วก็ข้นขึ้นนะคะเมื่อส่วนผสมของเหลวข้นได้ที่นะคะขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ส่วนของข้าวโอ๊ตลงไปได้เลยค่ะมาดามเทไปทั้งซองเลยนะคะข้าวโอ๊ตนี่จะเป็นแบบเม็ดนะคะเพราะว่ามาดามว่าถ้าเป็นป่นๆมันจะดูไม่น่ารับประทานค่ะเราก็จะใช้วิธีคนผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าน้ำกะทิจะงวดลงค่ะจากนั้นก็ใส่ส่วนของธัญพืชลงไปค่ะตามด้วยแคนเบอร์รี่อบแห้งนะคะจากนั้นก็ผัดค่ะพยายามเกลี่ยนะคะส่วนผสมของธัญพืชต่างๆให้กระจายให้ทั่วนะคะตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าส่วนของเหลวยังอยู่นะคะเราก็จะผัดไปจนกระทั่งเขางวดลงแล้วก็มีความเหนียวขึ้นจับตัวกันเป็นก้อนมากขึ้นค่ะทำไปก็รู้สึกฟินขึ้นนะคะรู้สึกว่ามีส่วนผสมที่เป็นประโยชน์มากอันเนี้ยจริงๆเราอยากจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะคะเป็นการทำกายศาสตร์สูตรประยุกต์ค่ะเพื่อนๆตอนเนี้ยเรายังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะในขั้นตอนที่ทำนะคะเพราะเดี๋ยวเราผัดจนเข้ากันแล้วนะคะแล้วก็น้ำกะทิกับส่วนของแบะแซเริ่มแห้งงวดลงนะคะเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะเมื่อเรากวนกายศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วรู้สึกว่าเขาเหนียวจนได้ที่แล้วเนี่ยเราไปวอร์มเตาที่อุณหภูมิ170ถึง180องศาเซลเซียสไฟบนและล่างไม่เปิดพัดลมนะคะในคลิปนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามาดามใช้ถาดนะคะมาดามใช้ถาดขนาด9 คูณ 13 นิ้วค่ะแล้วก็รองด้วยกระดาษไขแบบนอนสติ๊กนะคะเพื่อไม่ให้เขาติดค่ะตอนที่เราเกลี่ยตัวกายศาสตร์นี่นะคะก็กดให้แน่นไปด้วยเลยนะคะกดย้ำๆไปค่ะทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะสรุปแล้วจากที่ใช้อุปกรณ์มานะคะรู้สึกว่าตัวคลึงแป้งเนี่ยดีสุดค่ะกิ้งไปเรื่อยๆค่ะกิ้งให้ทั่วกดมือลงไปด้วยค่ะให้แน่นค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะนำไปเข้าเตาอบกันค่ะเราจะนำเข้าอบนะคะประมาณ15นาทีขึ้นไปค่ะหรือจนกว่าตัวธัญพืชของเราแล้วก็ข้าวโอ๊ตของเราเนี่ยเขาจะเซ็ตตัวแข็งหน่อยไม่นุ่มจนเกินไปนะคะสำหรับเตาของมาดามนะคะใช้เวลานานสักนิดนึงนะคะมาดามใช้เวลาเกือบประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะเพราะว่าเตาเนี่ยอุณหภูมิชอบตกนะคะก็ต้องคอยไปเช็คอยู่ตลอดทุก10นาทีเลยค่ะแล้วก็นำออกมาพักให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะมาดามพักกายศาสตร์ข้ามวันเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองแบ่งชิ้นมาชิมกันค่ะอดนึกถึงตอนที่ทำถั่วตัดไม่ได้ค่ะแต่ว่าการตัดกายศาสตร์เนี่ยเขาจะไม่แข็งเหมือนถั่วตัดนะคะ
การตัดที่จะให้เป็นแท่งเส้นตรงเนี่ยอาจจะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าในส่วนผสมของกายศาสตร์ธัญพืชของมาดามเนี่ยมีทั้งเม็ดอัลมอนด์มีทั้งเม็ดถั่วลิสงด้วยค่ะที่สำคัญก็คือมีแคนเบอรี่ซึ่งเขายังนิ่มไม่ได้แข็งแห้งจากที่ลองหยิบชิ้นออกมานี่นะคะเขาก็ไม่ได้แข็งโป๊กอะไรนะคะแล้วก็ไม่ได้เหนียวหนึบอะไรมากนักค่ะหลังจากนั้นมาดามก็เลยตัดสินใจที่จะใช้วิธีบิเป็นชิ้นเองนะคะไม่ต้องตัดแล้วนะคะแต่ถ้าอยากจะให้ชิ้นดูสวยงามมากขึ้นก็ใช้มีดคมๆตัดค่ะจากที่ได้ชิมกระยาศาสตร์ธัญพืชสูตรนี้นะคะเขาจะไม่หวานมากค่ะมีความมันจากข้าวโอ๊ตและก็ตัวธัญพืชที่มาดามบอกว่าไม่หวานมากเนี่ยคือคาดว่าน่าจะเป็นจากตัวแบะแซนะคะเพราะว่าแบะแซเนี่ยให้ความหวานน้อยกว่าน้ำตาล 70% ค่ะและความน่ารับประทานเกิดจากความมันวาวของแบะแซที่เคลือบตัวกายศาสตร์ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะคะหากท่านใดยังไม่ได้ติดตามมาดามฝากกดติดตามด้วยนะคะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ